แต่ไกลเลยค่ะเล็กวันยินนะทุกคนโอ้ยฝนตกปลูตกได้แรงออกคืนนี้นะคะทุกคนค่ะจอยจะพาทุกคนนะคะออกไปได้เวลาไปโลกบกันแล้วทุกคนฝนตกจังหูเม็ดเล็กวันยินมาแต่จอยพาไปโลกบค่ะมาแต่ทุกคนแคบมาแต่ค่ะตามที่จอยบอกเลยค่ะนะว่าคืนนี้จอยพาทุกคนไปโลกบทุกคนเพราะว่าเล็กวันยินเนี่ยฝนตกปลูตกได้แรงออกค่ะทุกคนเละเสียงกบมันร้องเรียกเรานะคะว่าให้แคบมาช่วยโลกฉันดีจังวะ เราก็ไม่รอช้าเลยทุกคนไปโลกกอบกันค่ะทุกคนค่ะเละเมื่อมาตึงนะคะวัยรุ่นของเราก็ตามมากันลาเลยว่าป้าจอยพาผมไปโลกกอบกันแล้วก็มาตาจอยพาไปลาวและทุกคนยายมันเสียเตียวนี่ในตามมาเร็วและนี่ค่ะทุกคนคอยๆนะคะเห็นยังทุกคนเห็นหรือไม่เห็นหรือยังนั่นไงกอบ กอบนะคะเราจะตอนกลางคืนหลังจากที่ฝนตกนักทุกคนเลยก็เป็นฝนแรงเห็นไหมทุกคนบอกว่าปีจอยใจกบบานเติ้นจับง่ายจังมันไม่ได้ง่ายทุกตัวนะคะบางตัวก็กระโดดเร็วบางตัวก็นอนนิ่งไงเราจับทุกคนคะฉันมากันเป็นครอบครัวนี่น้องฉันกับอันนี้แม่ฉันค่ะเดี๋ยวนี่ปอฉันกับมากันเป็นครอบครัวเฮ้แล้ววันนี้มากันแม่จ้าตั้งบ้านหมดเถอะแม่ปกติแกไม่เคยออกมาโลกกบเลยเถอะเพราะว่าวันนี้พอฝนตกมาแกว่าพาแม่ไปโลกกบกันนี่หนุ่ยยอดจังวะ มากันแม่จ้ากันในครอบครัวดิฉันมาโลกกบกันกันทุกคนนี่เธอเห็นอย่างนั้นนอนแนงอย่าคลุกก็ไปเลยกันทุกคนค่ะกบนะคะมันไม่ได้จับง่ายเมื่อที่ทุกคนคิดนะคะเพราะนี่คือกบหน้ากับทุกคนไม่ใช่กบเลี้ยงกับไอ้ไม้นอนเน่งปั๊บก็ไปเลยกับทุกคนกบเลี้ยงนะคะจอยจะไม่เอากบเลี้ยงมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆเล่ค่ะก้องจอยตาจับก็ต้องเป็นกบหน้าตัวเป็นๆนะคะแล้วก็นอนเน่งอยู่กลางหน้าเลยทุกคนเราไปโลค่ะเราไม่จำเป็นต้องเอากบบานๆกบเลี้ยงมาทำคอนเทนต์ค่ะก้องเราคือจับทดหลังจากฝนตกกับเธอเห็นไม้ตัวนี้นั้นป้าก็ให้กับทุกคนแล้วเราค่อยๆจับไปเรื่อยๆนี่เติมมาเลยตัวนี้เล่เห็นไหมตัวใหญ่ค่ะนี่เห็นยังนี่1 2 3ค่อยๆป้าก็ให้เรียบร้อยกับเหยี่ยวแตก เราก็ทยอยจับกบไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเพราะคืนนี้กบจังงั้นนี่ทุกคนเวลากลับบ้านแล้วทุกคนหลังจากไปจับกบแล้วนี่เตอเล่ตีตาไอ้ยาลังกาทุกคนจังงั้นเลยตั้งตัวคิดว่าได้แรงออกนี่ทุกคนตัวเลยมั่งตัวตาฝ้ามือก็ยังแล้วมันใหญ่มันจับเต็มมือนี่ค่ะทุกคนค่ะแนะนำเมนูกันมาสักนิดแล้วแต่ว่าทำเมนูอะไรดีวันนี้มาต้านเกินตัวทุกคน